ร็จแล้วก็เคาะถาดเบาๆค่ะทำอาหารง่ายๆกับครัวพิพิไลค่ะวันนี้มีเมนูของว่างของกินเล่นแบบง่ายๆมาฝากเป็นเมนูชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มๆเลยค่ะชิฟฟ่อนที่เราจะทำวันนี้นะคะเป็นชิฟฟ่อนใบเตยสูตรนี้รับรองว่าง่ายไปดูกันเลยค่ะส่วนผสมของชิฟฟ่อนใบเตยค่ะก็จะมีนมผงกลิ่นวานิลาเกลือครีมออฟทาทาผงฟูกลิ่นใบเตยแล้วก็สีเขียวหรือจะใช้เป็นใบเตยสดก็ได้นะคะตามสะดวกเลยวันนี้เราใช้เป็นกลิ่นแล้วก็เป็นสีแทนค่ะมีน้ำมันพืชนมข้นจืดแป้งเค้กน้ำตาลไอซิ่งไข่ไก่ส่วนผสมก็มีแค่นี้เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะเริ่มจากการเตรียมชามผสมค่ะตะแกรงร่อนแป้งใส่แป้งเค้กลงไปค่ะตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งเกลือค่ะผงฟูเบกกิ้งโซดาค่ะแล้วก็ร่อนแป้งค่ะนมผงค่ะใส่ลงไปเลยถ้าเกลือเม็ดใหญ่มันจะเป็นเม็ดๆนะคะมันจะร่อนยากนิดนึงค่ะใช้ช้อนช่วยถูๆก็ได้ค่ะประมาณนี้คนส่วนผสมนิดนึงค่ะพอเข้ากันพักแป้งไว้ก่อนค่ะต่อมาค่ะเราจะแยกไข่ขาวไข่แดงนะคะไข่ขาวไว้ชามนึงไข่แดงไว้อีกชามนึงนะคะนี่ค่ะวิธีแยกนะคะก็ง่ายๆค่ะเทกลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะแล้วก็แยกไว้แบ่งครึ่งนะคะให้ไข่แดงอยู่ครึ่งนึงแล้วก็เทกลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะนี่ถ้าใครที่ไม่ถนัดนะคะก็ตอกใส่ถ้วยเลยแล้วก็ใช้มือหยิบไข่แดงออกมาก็ได้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะต่อมาค่ะเตรียมชามแป้งนะคะที่เราเตรียมไว้ค่ะทำหลุมตรงกลางแบบนี้ใส่ไข่แดงลงไปตามด้วยนมข้นจืดหรือจะใส่เป็นนมสดรสจืดก็ได้ค่ะน้ำมันพืชค่ะผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยใช้ตะกร้อมือคนแบบนี้ค่ะคนจนเข้ากันดีแบบนี้เลยค่ะทีนี้ก็จะใส่กลิ่นใบเตยลงไปค่ะเพิ่มความหอมนะคะไม่ต้องเยอะมากนะคะแค่นิดหน่อยพอได้กลิ่นค่ะถ้าใส่เยอะเกินเนี่ยจะทำให้กลิ่นฉุนนะคะตามด้วยสีเขียวค่ะเป็นสีผสมอาหารนะคะค่อยๆหยดลงไปยังไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ค่ะใส่ไปคนไปค่ะจนได้สีตามต้องการค่ะถ้ายังไม่เขียวก็เติมได้อีกค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันดีเลยนะคะพอได้สีตามต้องการแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะเตรียมชามผสมค่ะใส่ไข่ขาวที่เราแยกไว้นะคะลงไปเลยตามด้วยครีมออฟทาทาค่ะใช้ตะกร้อไฟฟ้านะคะผสมให้เข้ากันเลยค่ะเริ่มจากสปีดต่ำๆก่อนค่ะแล้วก็เพิ่มสปีดไปเรื่อยๆค่ะครีมออฟทาทาก็จะเป็นสารเสริมนะคะทำให้ไข่ขาวไม่ยุบตัวง่ายค่ะพอเริ่มเป็นฟองแบบนี้นะคะเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะค่อยๆแบ่งใส่ทีละน้อยนะคะและน้ำตาลไอซิ่งควรจะร่อนก่อนค่ะจะได้ละลายได้ง่ายขึ้นนะคะถ้ากลัวฟุ้งก็ใช้พายช่วยได้นะคะเราจะปั่นไข่ขาวให้เป็นโฟมเนียนเลยค่ะระหว่างที่ปั่นนะคะก็ใช้พายช่วยปัดขอบไปด้วยนะคะจะได้เข้ากันดีค่ะปัดแบบนี้ค่ะแล้วก็ตีจนเป็นโฟมเนียนเลยค่ะใช้สปีดสูงสุดเลยค่ะปั่นจนเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยจากนั้นก็จะลดสปีดลงนะคะเหลือเบอร์1ค่ะเพื่อตัดฟองอากาศให้เล็กลงนะคะปั่นอีกประมาณสัก1 นาทีค่ะวิธีดูว่าไข่ขาวได้ที่แล้วหรือยังนะคะนี่ค่ะสังเกตที่ตัวไข่ขาวมันจะเงานะคะเป็นครีมเงาค่ะเวลาหมุนเนี่ยก็จะเป็นรอยนะคะไม่จมลงค่ะเนี่ยค่ะใช้ได้แล้วค่ะทีนี้ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะแป้งที่เราผสมไว้นะคะนี่สีเขียวสวยดีค่ะ
เราจะตักครีมไข่ขาวที่เราทำไว้ใส่ลงในชามแป้งค่ะค่อยๆแบ่งใส่สัก 2-3 รอบนะคะใช้ตะกร้อมือค่ะค่อยๆตะล่อมแป้งค่ะตะล่อมแป้งกับไข่ขาวให้เข้ากันนะคะต้องค่อยๆตะล่อมแบบนี้นะคะเบาๆมือค่ะไม่งั้นไข่ขาวจะยุบตัวได้ค่ะพอเข้ากันดีแล้วก็ใส่ส่วนต่อไปได้เลยค่ะนี่ค่ะกวาดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนค่ะแล้วก็ปล่อยแบบนี้ค่ะปล่อยให้ไหลแล้วก็กวาดใหม่แบบนี้ค่ะตัดครึ่งด้วยแล้วก็ปาดขอบแบบนี้นะคะทำไปจนเสร็จเลยค่ะแล้วก็ใส่หมดเลยแล้วก็ตะล่อมเหมือนเดิมเลยเราจะใช้พายนะคะปาดขอบชามแบบนี้ค่ะแล้วก็ปาดก้นชามอีกทีนึงค่ะเผื่อมีบางส่วนที่มันไม่เข้ากันนะคะจะได้เข้ากันดีนี่ค่ะบางทีตะกร้อมันเข้าไม่ถึงนะคะก็ใช้พายช่วยอีกรอบนึงค่ะประมาณนี้ค่ะได้แล้วต่อมาค่ะก็เตรียมถาดสำหรับอบนะคะรองด้วยกระดาษไขแบบนี้นะคะให้หุ้มเป็นสี่เหลี่ยมเลยค่ะจะได้ไม่ติดพิมพ์นะคะแล้วก็เอาขนมออกจากพิมพ์ได้ง่ายด้วยใช้ไข่ขาวนะคะทากระดาษไขแล้วก็ถาดค่ะจะได้ติดกันนะคะทาแบบนี้ค่ะเป็นตัวเชื่อมนะคะเหมือนกาวเลยใช้แทนกาวแต่ว่าเป็นไข่ขาวทีนี้ก็จะเทชิฟฟ่อนค่ะใส่ถาดอบเลยใช้พายนะคะปาดให้เรียบเลยเสร็จแล้วก็เคาะถาดเบาๆค่ะใช้พายนะคะเขี่ยเบาๆให้ทั่วถาดแบบนี้ค่ะแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันค่ะตัดไล่ฟองอากาศนะคะแบบนี้ไม้จิ้มฟันยังไม่ได้ใช้นะสะอาดนี่แล้วก็ตัดแบบนี้ค่ะตัดไปมาแบบนี้ค่ะเพื่อตัดฟองอากาศนะคะทำสัก 2-3 รอบค่ะแล้วก็เคาะอีกสักรอบค่ะเขย่าแบบนี้ค่ะจะได้เข้ามุมดีค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปอบกันเลยค่ะวอร์มเตาอบให้ร้อนก่อนนะคะวอร์มประมาณสัก20 นาทีค่ะใส่ขนมเข้าไปเลยใช้ไฟบนล่างค่ะไม่เปิดพัดลมแล้วก็อุณหภูมิที่ประมาณ 170-180 องศาค่ะใช้เวลาอบประมาณ 20-30 นาทีนะคะหรือว่าดูจนกว่าขนมจะสุกดีก็เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะชิฟฟ่อนใบเตยที่อบสุกแล้วค่ะเราก็จะเอาออกจากตะแกรงนะคะพักไว้บนถาดให้เย็นก่อนค่ะขนมจะได้ไม่แฉะนะคะแกะกระดาษไขด้านข้างออกค่ะแล้วก็ผึ่งไว้ให้เย็นเดี๋ยวเรามาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เสิร์ฟกันเลยค่ะจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะประมาณสัก8แล้วกันเนาะสีเขียวกำลังสวยเลยอ่ะแล้วก็ใส่จานเลยค่ะจะให้ดูด้านในค่ะว่าน่ากินมากๆเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะน่ากินมากๆนี่เลยค่ะชิฟฟ่อนใบเตยนะคะเนื้อนุ่มๆเด้งๆเลยตัวแป้งนะคะก็นุ่มมากเลยค่ะนี่นะกดไปก็นี่เด้งขึ้นมาเหมือนเดิมเลยค่ะกลิ่นก็จะหอมๆอ่อนๆนะคะรสชาติก็ดีค่ะนุ่มหวานละมุนถ้าได้กาแฟสักแก้วนะคะโอ้โหสุดยอดเลยตอนนี้ชิฟฟ่อนสูตรนี้นะคะสามารถดัดแปลงได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะใครที่ชอบกินลูกเกดอาจจะเอาลูกเกดนะคะมาโรยหน้าชิฟฟ่อนก็ได้เหมือนกันมะพร้าวอ่อนก็อร่อยค่ะเข้ากันดีมะพร้าวอ่อนใบเตยนะคะโรยแล้วก็เข้าเตาอบรับรองว่าสุดยอดเลยใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ